เพราะฉะนั้นการเรียนภาษาบาลีนะถ้าเรียนแบบทั่วไปที่เรียนเพื่อสอบนั้นก็ได้เฉพาะหนังสือที่เรียนแต่ถ้ากำลังจะเรียนต่อไปนี้จะได้ความรู้ซึ่งความรู้ที่จะได้จากการเรียนตรงนี้จะไม่หยุดจำกัดในวงของหนังสือที่สอบแต่จะเป็นความรู้ที่กว้างออกไปไม่มีขอบเขตนะเพราะฉะนั้นการเรียนภาษาบาลีเราก็ต้องเห็นคุณค่าหรือความสำคัญของภาษาบาลีว่าเรียนไปทำไมนะตอนนี้เรากำลังเรียนบาลีไวยากรณ์เพื่อสร้างกุญแจไปไขพระไตรปิฎกพระไตรปิฎกพอพูดถึงพระไตรปิฎกอยู่ที่ไหนอยู่ในตู้เมื่อพระไตรปิฎกอยู่ในตู้แล้วไม่มีกุญแจไขวัดต่างๆไม่ยอมให้กุญแจนะแต่เราจะสร้างกุญแจไปไขเองโดยที่ไม่รอให้ทางวัดเปิดนะกุญแจที่จะไขพระไตรปิฎกก็คือคำ4คัมภีร์คัมภีร์แรกเรียกว่ากลุ่มคัมภีร์ไวยากรณ์นะกลุ่มคัมภีร์ไวยากรณ์ที่จะเป็นกุญแจดอกแรกนะพระไตรปิฎกนี้ต้องใช้กุญแจไขถึง4ดอกนะวันนี้จะเข้าห้องได้ก็ต้องใช้กุญแจ2ดอกนะกุญแจ2ดอกไขเข้าห้องแต่ถ้าจะไขเข้าไปสู่พระไตรปิฎกต้องใช้กุญแจถึง4ดอกด้วยกันนะกุญแจ4ดอกกุญแจ4ดอกที่ว่าเนี่ยกุญแจดอกแรกก็คือคัมภีร์ศรัทธาวิเศษหรือที่เรียกว่าคัมภีร์ไวยากรณ์นะคัมภีร์ไวยากรณ์นี้เป็นกุญแจดอกพิเศษที่จะทำให้เราเข้าใจถึงหลักของภาษาว่าหลักภาษาที่ใช้เนี่ยสื่อธรรมะได้อย่างไรนะเรียกว่าคัมภีร์กลุ่มคัมภีร์ไวยากรณ์คัมภีร์ศรัทธาวิเศษและกลุ่มที่2คือคัมภีร์นิคันดุคัมภีร์ประเภทพจนานุกรมในที่อาจารย์สมปองทำคัมภีร์อภิธานวรรณนาออกมานั่นคือพจนานุกรมภาษาบาลีนะพจนานุกรมภาษาบาลีนี่ก็ถือว่ามีความสำคัญพจนานุกรมภาษาบาลีต้องเรียนไหมเรียนวิธีการใช้นะแต่ถ้าเรียนแบบพระในช่วงปัจจุบันเรียนที่ว่าธรรมโอท่องจำทั้งเล่มนั่นคือท่องไหวใช้เวลา2 ปีกว่าถึงท่องจบนะเล่มใหญ่ๆก็ท่องหมดแต่ถ้าเราไม่เรียนแบบท่องทำยังไงเรียนวิธีการใช้นะคือหนังสือเนี่ยถ้าเราไม่เรียนวิธีการใช้จะใช้หนังสือไม่เป็นทำไมบอกใช้ไม่เป็นก็เป็นภาษาไทยไม่ใช่หรือใช่เป็นภาษาไทยแต่ว่าภาษาไทยนั่นแหละอย่างเช่นพจนานุกรมถ้าเราเปิดไม่เป็นเนี่ยหาคำศัพท์เดียวใช้เวลาตั้ง5 นาทีถึง10 นาทีแต่ถ้าเราเปิดเป็นเปิดปุ๊บเห็นเลยแล้วเห็นแล้วก็รู้วิธีใช้อักษรย่อมันคืออะไรใช้ได้ยังไงนะอันนั้นคือหลักการต่างๆเพราะฉะนั้นการเรียนบาลีไวยากรณ์ถ้าเราใช้ระบบทางตะวันตกเข้ามาช่วยก็คือเรียนหลักของภาษาไปแล้วก็เรียนเรื่องของอภิธานคำศัพท์นะคือมีพจนานุกรมภาษาบาลีมาคอยให้ค้นถ้าติดคำศัพท์ให้นักเรียนค้นให้นักเรียนค้นอย่างไรก็จะแนะไปพอค้นเป็นสัก2 คำต่อไปก็ค้นเองได้แล้วนะเพราะฉะนั้นการเรียนภาษานี้แล้วก็ต้องประยุกต์ประยุกต์ก็คือจากที่เขาเรียนแบบท่องเรียนแบบสอบแล้วก็เรียนแบบไม่ท่องก็ไม่สอบแต่ทำแบบฝึกหัดไม่สอบไม่เน้นการสอบแต่จะเน้นการทำแบบฝึกหัดเพื่อทดสอบความเข้าใจเพื่อทดสอบความเข้าใจเพราะตรงนี้ก็ไม่มีชั้นอะไรมากก็คือชั้นความรู้ของเราถ้าเรามีความรู้แล้วชั้นมันก็ไม่มีปัญหาอะไรมากถ้าเรามีความรู้มากไม่มีชั้นมันมีปัญหามากความรู้ไม่พอกับชั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเรามีความรู้ให้มันเพียงพอสามารถที่จะนำไปเปิดอ่านพระไตรปิฎกได้มันก็ไม่มีปัญหาในการศึกษาธรรมะเพราะฉะนั้นสำหรับตรงนี้คัมภีร์ที่2คัมภีร์นิคันดุไวยากรณ์คัมภีร์ที่3คัมภีร์ที่3คือกลุ่มคัมภีร์ฉันทลักษณ์ฉันทลักษณ์นี้ในภาษาบาลีเนี่ยพระไทยเราเรียน6 ชั้นชั้นมี108เราเรียน6เมื่อเรียน6 ชั้นแล้วไปดูพระไตรปิฎกก็ไม่สามารถดูได้ครบแต่ตอนนี้ฉันทลักษณ์ให้เรียนจริงๆ2 เดือนจบเรียนจริงๆเนี่ย2 เดือนจบหนังสือไม่มากถ้าเรียนจริงและฉันของภาษาบาลีเนี่ยภาษาไทยก็จะอิงฉันในภาษาไทยเกือบจะทั้งหมดอิงฉันของภาษาบาลีอิงฉันภาษาบาลีอิงฉันฉันอินทวิเชียนอุเบนทวิเชียนอะไรต่างๆซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยการเรียนธรรมะของไทยเนี่ยรุ่งเรืองในต้นรัตนโกสินทร์หนังสือแบบเรียนต่างๆทำเป็นคำกลอนเล่มใหญ่ๆเต็มไปหมดแต่หนังสือเหล่านี้ตอนนี้มันเป็นของที่ดีเกินไปจะบอกว่าเป็นของไม่ใช่ไม่ดีนะดีเกินไปจนคนยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยเอื้อมไม่ถึงมีหลายเล่มอย่างเช่นหนังสือของวัดเชตุพนในที่นี้ไม่มีจะ
มีหนังสือบอกคำกลางโครงกรภาษาบาลีหลักการแต่งฉันภาษาบาลีหลักการแต่งฉันภาษาไทยแสดงไว้ทั้งภาษาบาลีทั้งภาษาไทยแล้วก็มีโค้ดให้ดูทั้งหมดเห็นตัวอย่างชัดๆทั้งภาษาบาลีทั้งภาษาไทยแล้วก็ในวัดโพธิ์นี้ก็จะเขียนเป็นศิลาจารึกเลยรอบโบสถ์แต่ว่าไม่มีใครที่จะไปศึกษาแต่นี้ก็ทำเป็นหนังสือออกมาหนังสือนี้นะก็มีจำหน่ายเล่มละ700แต่มาก็ไปขอฟรีมาขอเมื่อก่อนนี้ก็แจกนะทีหลังเนี่ยคนไปขอได้ไปขอก็เผื่อเพื่อนเผื่อคนนั้นเผื่อคนนี้ก็เลยทีหลังไม่แจกแล้วตอนแรกเราถ้าไปขอเองเนี่ยก็จะแจกอยู่ทีหลังก็ไม่แจกแต่ก็มีจำหน่ายทั่วไปนะได้มา700แล้วก็เป็นหนังสือที่ดีมากเกี่ยวกับฉันทลักษณ์ภาษาบาลีเกี่ยวกับฉันทลักษณ์ภาษาไทยแสดงให้เห็นและในฉันทลักษณ์เนี่ยไม่ใช่เรียนภาษาในฉันทลักษณ์ทั้งหมดเนี่ยเป็นธรรมะเต็มไปหมดเลยเช่นศีล 5เป็นฉันทลักษณ์ประวัติศาสตร์ต่างๆเป็นฉันทลักษณ์ธรรมะต่างๆเป็นฉันทลักษณ์เป็นฉันแบบไหนคุณอยากเขียนเองคุณก็ดูรูปแบบจากตรงนี้มีรูปแบบให้เป็นภาษาบาลีเป็นภาษาไทยนะก็หนังสือดีมากนะแต่เราอาจจะพูดไม่ถึงนะเลยไม่ได้เรียนและอีกปีหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งพุทธประวัติภาพคำกลอนของไทยชื่อหนังสือนะจากหอสมุดแห่งชาติหนังสือพุทธานุภาพชื่อหนังสือพุทธานุภาพเป็นหนังสือพุทธประวัติหนาประมาณ300 หน้าก็หนาประมาณเล่มขนาดนี้นะพุทธประวัติเล่มนี้เป็นหนังสือพุทธประวัติที่ดีมากไม่ต้องไปหาอ่านที่ไหนจะทำเป็นโครงให้เห็นภาพรวมแล้วก็ภาพรวมนี้มาทำเป็นหัวข้อแล้วเนื้อเรื่องทั้งหมดเนี่ยเขียนเป็นคำกลอนที่อ่านง่ายมากแต่หนังสือนี้ก็เช่นเดียวกันบุญไม่ถึงอาตมาไปถ่ายมาเกี่ยวว่าหนังสือดีมากหนังสือดีอย่างนี้พุทธประวัติแบบนี้ถ้าเราอ่านจะ2 ครั้งเราจะจำได้เลยเพราะเป็นคำที่คล้องจองกันอ่านไปแล้วเนี่ยสามารถมองเห็นภาพวันในสมัยพุทธกาลอะไรมันเกิดขึ้น1ทำให้เราอ่านง่าย2ดึงดูดความสนใจแต่เนื่องจากของมันดีเกินไปนะฮะก็ยังเก็บอยู่ในหอสมุดแห่งชาตินะฮะถ้าสนใจอาตมาไปถ่ายเอาไว้แล้วดูเอาหนังสือดีๆเนี่ยคือของไทยเราเรียนครบนะแต่เนื่องจากสมัยหลังนี่เราจะลดไปบอกว่ามากไปยากไปจริงอ่ะง่ายมากเลยในสมัยตอนเป็นสมณเณรเรียนพุทธประวัติของอสีติมหาสาวก80 องค์ท่านอาจารย์เขียนในคำกลอนใส่ในกระดาษ2 ชั่วโมงจำได้หมดภาษาลีบุตรอุตมะปัญญาโมคคลาเลิศทางมีฤทธิ์ตัญญูสติตั้งตัวทัญญาหากัตปะทรงทุดงคุณที่ประดาภูคุณท่านังรุธาสกุลสูงสุดพระพัทยาคุณตะการมีเสียงไพเราะบรรลือสนอพระปินโดโลธรรมกจิโกคุณมันตานีอธิบายคำดีกับใจนะทำนี่พร้อมจองกันชั่วโมงเดียวจำไม่หมดพวกไปเรียนตั้ง20 วันอนุพุทธาสิกจบแล้วก็จำไม่ได้ถ้าถามได้มาจำได้เอาก็แต่งคำกลอนให้มีกลอนนี้2 ชั่วโมงจำได้หมดอนุพุทธา80 องค์ไม่ต้องเรียนนานแล้วก็จำได้ใช้ได้เลยหนังสือดีต่างๆในของไทยไม่ใช่ไม่มีนะอยู่ในหอสมุดแห่งชาติยังไม่ถูกเลยบุญของเราตอนนี้ก็เริ่มอาจจะถึงแล้วนะพอบุญถึงก็คือมีคนแนะนำหนังสือเล่มนี้มันดีอย่างนี้อ่านแล้วมันเข้าใจเร็วแล้วก็เรียนได้เร็วกว้างด้วยลึกด้วยเร็วง่ายด้วยนะเราต้องไปปัดฝุ่นมาใช้นะหนังสือฉันทลักษณ์ของนายฉันคำพิไลนะหนังสือเล่มนั้นก็ดีนะหนังสือเล่มนั้นนะในช่วงระยะเวลาแค่ไม่กี่ปี50-60 ปีที่ผ่านมาหนังสือใหญ่ๆเล่มนี้มีหนังสือวัดโพเล่มใหญ่ดีมีแล้วก็หนังสือ